ทำยังไงให้คลิปออกมาดูฟุ้งๆฝันๆนุ่มๆแบบนี้เดี๋ยววันนี้มาแชร์ให้ฟังค่ะวันนี้กิฟไม่ค่อยสบายเสียงอาจจะดูป่วยๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคเริ่มเลยดีกว่าเอฟเฟกต์ประมาณนี้เขามีชื่อเรียกค่ะเขาเรียกว่า Black Mist Effect เทคนิคนี้ไม่ใช่อะไรใหม่คนถ่าย MV คนทำโปรดักชันก็ใช้กันมานานแล้ว How to ใน YouTube ก็มีเยอะมากแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะกิฟก็จะมาทำอีกรอบเผื่อว่าใครยังไม่รู้วันนี้กิฟมีมาแชร์2วิธีค่ะวิธีแรกคือวิธีที่เร็วและง่ายวิธีที่2คือวิธีที่ฟรีจริงๆมันก็ไม่ฟรีนะเราต้องจ่ายค่าโปรแกรมวิธีประหยัดละกันวิธีแรกที่เป็นวิธีง่ายและเร็วก็คือการใช้ฟิลเตอร์ค่ะเป็นฟิลเตอร์ที่เราใส่เข้าไปหน้าเลนส์แล้วเราก็จะได้เอฟเฟกต์แบบนั้นเลยอย่างอันนี้กิ๊บก็ใช้อยู่อันนี้คือแบบถอดฟิลเตอร์อันนี้คือแบบใส่ฟิลเตอร์ไม่รู้มองออกไหมมันซอฟต์ลงแบบนิดเดียวอ่ะเนี่ยไอตัว Black Mist Filter เนี่ยคือมีหลายแบรนด์ที่เขาทำออกมาขายแต่ว่าอันที่กิฟใช้ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นของ H&Y ค่ะ H&Y เนี่ยเขาทำมา3เลเวลอันนี้คือแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์อันนี้คือ 1/8 อันนี้คือ 1/4 อันนี้คือ 1/2ส่วนตัวกิฟถ้าเกิดว่าใช้นั่งพูดถ่ายอะไรทั่วๆไปอย่างเงี้ยกิฟจะชอบใช้เบอร์เบาสุดก็คือ 1/8 เพราะว่ามันก็จะดูแบบดูธรรมชาติแต่ถ้างานไหนที่กิฟต้องการให้แบบว่าฟุ้งจัดคาแรคเตอร์แรงๆอะไรเงี้ยถ่ายตอนกลางคืนกิฟก็จะไปใช้พวก 1/4 1/2 เลยตัว Black Mist ของ H&Y เนี่ยเขาก็มี2แบบค่ะก็คือเป็นแบบแมกเนตแบบแม่เหล็กแล้วก็แบบ Leveling อันนี้กิฟมีที่ตัวตอนนี้จะเป็นแบบ Leveling เป็นอย่างนี้ค่ะถามว่ามันมีประโยชน์อะไรคือปกติเวลาที่เรามีเลนส์กล้องหลายๆตัวใช่ไหมคะหน้าเลนส์แต่ละกล้องเนี่ยมันก็จะขนาดไม่เท่ากันเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่หน้าคนที่เขาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกันเป็นอาชีพเนี่ยเขาก็เลยจะซื้อแค่ฟิลเตอร์เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดอันที่หน้าใหญ่ที่สุดมาแล้วเขาก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า step ring มันหน้าตาแบบนี้คือหน้าเลนส์หลักจะเท่านี้แต่ฟิลเตอร์เราใหญ่เท่านี้แล้วก็จะมีไอตัว step ring เนี่ยเป็นเหมือนตัวเชื่อมซึ่งการพก step ring เยอะๆเนี่ยมันก็ทำหายบ้างอะไรบ้างแล้วหน้าเลนแต่ละอันก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย Leveling เนี่ยก็เป็นระบบซิสเต็มที่ทาง H&Y เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็น Step Ring ในตัวโดยที่เราไม่ต้องมาพก Step Ring ให้มันยุ่งยากคือเราหมุนปั๊บเราก็แค่ยัดเข้าไปในเลนเสร็จแค่นี้เองถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปหรือว่าสายถ่ายวิดีโอในสตูดิโอหรือว่าสายถ่ายวิดีโอกลางคืนเนี่ยก็สามารถซื้อตัว Black Mist Leveling ตัวนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครต้องถ่ายวิดีโอข้างนอกตอนกลางวันเนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้อตัว Variable ND ที่มันหมุน ND ได้แล้วค่อยซื้อตัว Black Mist ที่เป็นแม่เหล็กมาติดอีกทีก็ได้คือกิ๊บพูดแล้วอาจจะฟังดูงงๆนะเพราะว่ากิ๊บเองก็ไม่มีของทั้งหมดให้ดูตอนนี้แต่ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเป็น Ecosystem ของฟิลเตอร์ H&Y ที่เราสามารถ Mix and Match ให้มันตรงกับสิ่งที่เราใช้งานได้เท่านั้นเองอีกวิธีก็คือเราสามารถทำเอฟเฟกต์นี้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro ค่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆแต่กิฟว่ามันก็พอแก้ขัดได้ประมาณนึงอันนี้กิฟเอาคลิปมาใส่ในไทม์ไลน์และ Color Grade สีอะไรเรียบร้อยขั้นแรกก็คือ Copy วิดีโอซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งค่ะด้วยการกดที่คลิปแล้วก็ Alternate หรือว่า Option แล้วก็ลากขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะได้อีกเลเยอร์หนึ่งเสร็จแล้วไปที่ Effects แล้วก็เสิร์ชคำว่า Luma Key แล้วก็ลากเอา Effect Luma Key เนี่ยมาไว้ที่คลิปด้านบนสิ่งที่ Luma Key มันทำก็คือมันเลือกเอาเฉพาะไฮไลท์ออกมาให้เราค่ะเป็นอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือไปที่ Effects Control Luma Key ตรง Cut Off เนี่ยพิมพ์สักประมาณ40%มันก็จะกลายเป็นแบบนี้มันก็จะตีวงจุดที่มันเลือกให้แคบลงไปอีกอันนี้กิ๊บเปิดเลเยอร์ล่างกลับขึ้นมาหลังจากนั้นก็กลับไปที่ Effects ค่ะ Search คำว่า Gaussian Blur แล้วก็เอา Gaussian Blur มาใส่เราจะทำให้ไฮไลท์ตรงเมื่อกี้มันฟุ้งขึ้นหลังจากนั้นก็ไปที่ blurriness แล้วก็คีย์สักประมาณ100ก็ได้มันฟุ้งแล้วหลังจากนั้นกิ๊บจะไปที่ opacity แล้วก็ลด opacity ให้เหลือแค่ 20% มันก็จะจางลงหลังจากนั้นก็เปลี่ยน blending mode ให้เป็น screen ค่ะเราก็จะได้ไฟล์ที่ดูเรืองแสงมากขึ้นหลังจากนั้นกิ๊บก็จะเบิ้ลเลเยอร์นี้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งตอนนี้เรามีเลเยอร์แสง2เลเยอร์แล้วนะอันที่2เนี่ยกิฟจะไปลด cut off ให้เหลือ0หมายความว่าแสงมันก็จะฟุ้งกระจายขึ้นตามภาพแล้วก็ทำให้มันเบลอขึ้นไปอีกสัก250 270อะไรอย่างนี้เลยก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราเปิดเลเยอร์กลับขึ้นมาดูมันก็จะฟุ้งขึ้นอีกเลเวลหนึ่งแต่เลเยอร์นี้ส่วนตัวกิฟจะชอบเปลี่ยน blending mode ให้เป็น normal มันก็จะได้ความฟุ้งที่ดูมีมิติขึ้นแล้ว
แล้วกิ๊บก็จะชอบเอาฟิล์มเกรนค่ะมาใส่ตอนจบก็คือลากฟุตเทจที่เป็นฟิล์มเกรนเนี่ยมาวางทับหน้าแล้วก็เปลี่ยน blending mode เป็น overlay เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะหลังๆมาเนี่ยกิ๊บไม่ค่อยได้ทำใน Premiere Pro เท่าไหร่เพราะว่าใช้ฟิลเตอร์แล้วมันเร็วกว่าเยอะถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อฟิลเตอร์ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Zoom Camera นะคะ Zoom Camera คือแบรนด์ร้านกล้องสีชมพูใครที่งงๆกับระบบฟิลเตอร์หรือเรื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาทีมงานของ Zoom Camera ได้คือทุกครั้งที่กิ๊บซื้อของร้าน Zoom Camera อย่างเงี้ยกิ๊บก็ปรึกษาเขาตลอดว่าเนี่ยถ้าต้องการอะไรประมาณเนี้ยเขามีแนะนำตัวไหนไหมอันนี้ถูกกว่าแต่ว่าคุ้มกว่านะถ้าอันนี้จะแพงหน่อยแต่ว่าโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำได้ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้ออะไรก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า